เดตล่าสุดในวันที่ 4 ตุลาคม 2568 บริเวณประเทศไทยคือภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งภาคกลางตอนบนร่องมรสุมจะพาดผ่านบริเวณดังกล่าวฝนจะตกตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงค่ำพายุแมดโมได้เคลื่อนลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนและทวีกำลังแรงเป็นพายุใต้ฝุ่นวันนี้ร่องมรสุมจะพาดผ่านที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนส่วนภาคตะวันออกภาคใต้ภาคกลางใกล้กับแนวชายฝั่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดแรงฝนจะตกหนักตกนานในวันนี้เตรียมรับมือ